สวัสดีค่ะพบกันยามเย็นนะคะเริ่มมืดแล้วค่ะมาเปิดไฟให้แพะแล้วก็ให้เป็ดค่ะในฟาร์มก็มืดแล้วเราก็จะมาปิดนกปิดไอ้สัตว์ต่างๆเนาะสัตว์เล็กสัตว์น้อยกลัวเขาจะเป็นอันตรายกลัวตัวอะไรจะมากวนนะคะในฟาร์มนะคะในฟาร์มก็จะติดไฟอย่างเงี้ยค่ะลมเย็นดีจังคนเดียวเหงาๆค่ะไม่กล้าเดินเข้าไปในไร่แล้วเหงาๆแต่ร่มรื่นค่ะไม่มีอะไรหรอกคิดไปเองคิดไปเองความเหงาความมืดมากกว่ากลัวความมืดมากกว่านี่มาปิดนกกันค่ะนอนนะลูกนะนอนนะลูกนะนี่ก็จะปิดม่านให้เขาฮะปิดม่านให้เขาเดี๋ยวพวกสัตว์อะไรก็จะมากวนอ่ะปิดม่านให้เขาสักหน่อยปิดม่านให้เขาสักหน่อยตะกี้เด็ดผักบุ้งในสระนี้ไปนะคะเด็ดผักบุ้งแล้วก็เด็ดยอดหม่อนนะคะเด็ดยอดหม่อนไปเด็ดอ่อนๆไปแล้วก็ไปเด็ดข้างในเดินเข้าไปเด็ดในไร่มาแล้วแต่ไม่ได้เด็ดกระถินไม่ได้เด็ดชะอมค่ะพอละทานคนเดียวเดี๋ยวไปทานส้มตำด้วยกันนะคะวันนี้หาเพื่อนทานส้มตำไม่ได้น้องเขาไม่ทานเขาอิ่มแล้วก็เลยมารีวิวทานส้มตำด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ชวนกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะวันนี้ไม่อยากทานข้าวนะคะก็เลยลองส้มตำปลาค่ะส้มตำปลาอันนี้ก็เป็นผักจากในสวนนะคะอันนี้คือใบหม่อนนะคะเนี่ยอันนี้ใบหม่อนนะคะอันนี้ก็ผักบุ้งเนี่ยผักบุ้งที่เอามาปลูกนะผักบุ้งนาค่ะอันนี้โครงไก่ค่ะอยากกินโครงไก่ค่ะไม่อยากกินเนื้อไม่อยากกินเนื้อไก่นี่ผักบุ้งที่ปลูกเองนะคะเชื่อมมาก่อนในสระเนี่ยฮะปูปลาแล้วเนี่ยแล้วนานจะอยากทานแบบนี้ค่ะอันนี้คือใบหม่อนหรือมันเบอร์รี่นะคะมีวิตามิน A และวิตามิน C สูงมากโครงไก่ค่ะชอบกินกระดูกไก่อะผักบุ้งเราผักบุ้งปลูกเองนะคะเนี่ยที่ลงวิดีโอให้ดูวันนั้นนะคะพี่ไปเอามาปล่อยในสระนะคะเนี่ยได้กินแล้วค่ะอ
ข้าวเย็นนะฮะตะกี้ดูคลิปวิดีโอของเขาเขากินส้มตำกันหิวเลยไม่มีข้าวเหนียวไม่มีขนมจีนพวงไก่ล้วนๆเลยค่ะทานด้วยกันนะคะชวนน้องทานด้วยน้องก็ไม่ทานน้องก็อิ่มแล้วภูมิใจมากเลยเนี่ยกินผักแล้วปลูกเองเนี่ยนะใบหม่อนใบหม่อนอ่อนเผ็ดค่ะไม่ได้ตำเองค่ะพอดีน้องญาติกันเขาเปิดร้านส้มตำค่ะถ้าจะทานนะโทรสั่งได้เลยเขามีกะหล่ำปีให้อย่างเดียวค่ะอยากทานมากเริ่มเผ็ดแล้วอ่ะเผ็ดแล้วค่ะแปลกเนาะเนื้อไม่ซื้อค่ะไม่ชอบมาแทะกระดูกเนี้ยแต่ก็แทะกินเนื้อในกระดูกนะคะซื้อเนื้อทั้งหมดเรื่องเนาะแต่มันไม่อร่อยอ่ะชอบอะไรแบบเนี้ยแล้วไม่อย่างนะฮะไก่ไม้ละ5 บาทที่แบบที่เป็นกระดูกล้วนๆอ่ะชอบมากถ้าจะกินเนื้อนะคะเนื้อไก่อย่างมากก็กินปีกไก่อ่ะน่องนี้ไม่เอาเลยไม่กินมันเนื้อเยอะเกินไปเผ็ดแล้วค่ะทำคลิปโชว์กินไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่ากินส้มตำเนี่ยไม่ได้ทุกวันนะอ
ก็เอาเป็นว่าวันไหนที่มีแบบว่าเกิดการอยากกินเป็นพิเศษแล้วจะมารีวิวให้ชมนะคะเผื่อใครเข้ามาดูแล้วนึกอยากอาหารบ้างนะเผ็ดอ่ะเผ็ดเผ็ดปลาบุ้งนาปลูกเองดูยอดขาวจังเลยแต่จะเหนียวหน่อยนะคะแต่ชอบเผ็ดแล้วค่ะขันจริงจังเลยลูกอยากกินกระดูกแต่หาเนื้อนะทำไมไม่กินกระดูกเนี่ยอยากกินกระดูกอ่ะมาหาเนื้อติดกระดูกอ่ะโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดกินเนี่ยนึกถึงข้าวเหนียวเลยอ่ะนึกถึงน้องหมาที่ชื่อข้าวเหนียวนะเขาจะชอบมากเลยเนี่ยก็ว่าไปจะหมดแล้วเนี่ยคิดว่าจะกินไม่หมดกินคนเดียวไม่อร่อยเลยนะหม่อนมากวิตามินสูงนะคะเนี่ยวิตามิน A แล้วก็วิตามิน C นะคะพอดีมืดแล้วค่ะก็เดินไปเก็บชะอมก็มันมืดแล้วชะอมก็เยอะกระถิ่นก็เยอะค่ะจะไปยืนมืดแล้วไม่อยากเดินเข้าไปกระดูกอร่อยอ่ะโครงไก่เจ้านี้อร่อยอร่อยอ่ะคือเขาทำรสชาติแบบว่าต้องแย่งน้องหมากินตลอดอ่ะใครชอบกินโครงไก่เหมือนเราบ้างชอบจริงๆเลยเผ็ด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 แล้วสงสัยจะไม่หมดอะค่ะแต่ก็เกือบถ้า
ทานกับน้องก็จะไม่มาอัดวิดีโอนะคะแต่พอดีน้องเขาไม่ทานหาเพื่อนทานค่ะวันนี้ทานพิเศษกว่าทุกครั้งจะทานข้าวธรรมดานี่อยากทานส้มตำค่ะเผ็ดนี่ดูยอดผักบุ้งเราอย่างยาวอย่างขาวเหนียวด้วยเหนียวกรอบกรอบเผ็ดมากค่ะแต่ไปสั่งน้องก็บอกว่าเผ็ดเผ็ดหน่อยแซ่บๆหน่อยโอ้โหจัดมาซะหูเดือดเลยค่ะปกติจะทานเผ็ดไม่ค่อยได้มากนะทำไมดูในวิดีโอเห็นเขาทานแบบอยากทานมากอ่ะพอดูปุ๊บสั่งเลยค่ะส่งด่วนเลยอยากทานนี่ดูผักบุ้งเรางามภูมิใจนะเนี่ยเป็นคนไม่ชอบกินผักบุ้งจีนชอบผักบุ้งนาค่ะผักบุ้งนาก็เลยไปเอาจากทุ่งนามาปล่อยในสาเราเลยได้ทิชชู่มาโอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะทิชชู่ก็ไม่ได้นำมาน้ำก็ไม่ได้นำมาจะแย่แล้วค่ะอร่อยค่ะอร่อยหายยากเลยค่ะเนี่ยอยากทานมากไม่บอกว่าดูคลิปของใครดูคลิปวิดีโอของใครนะตะกี้เห็นเขาทานแล้วแบบท้องร้องจ๊อกแล้วแบบอยากทานมากโทรสั่งเลยส่งด่วนหมดจนได้นะคะแล้วก็หมดเรียกเอ้ยขันอยู่นั่นแหละไม่เมื่อยบ้างเหรอลูกเมื่อยเปล่าเมื่อยคอบ้างไหมอ่ะนกเขาฝุ่นค่ะเขาชื่อเรียกซับเป็นนกของพ่อค่ะพ่อรักมากพ่อเป็นคนชอบเลี้ยงแต่พ่อเขาเสียไปเป็นปีแล้วค่ะผักเหลือเลยเด็ดมาซะเยอะเลยค่ะเนี่ยเด็ดมาเยอะเลยค่ะเต็มสระเลยอ่ะค่ะทำให้หิวหรือเปล่าคะเนี่ยไว้โอกาสหน้ามาทานด้วยกันนะคะว่างๆแวะมาบ้านสวนฟาร์มนะคะมาตำส้มตำกินกัน
มาทานกาแฟจิบกาแฟในสวนนะคะดูสัตว์น่ารักน่ารักในฟาร์มค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย